อถามว่าจะเนิ่นนานเท่าไรและใจของฉันนั้นจะเหมือนเดิมหรือเปล่าเธอสงสัยว่าเวลาความรักของเรานั้นเข้าใกล้วันทำใจหรือยังแต่คงไม่อาจจะยืนยันแค่เพื่อให้เธอสบายใจกับอนาคตที่ยังไม่เกิดในตอนนี้ปล่อยให้เวลานั้นช่วยพิสูจน์ความรักว่าฉันจะรักเธอนั้นได้นานแค่ไหนคำตอบวันนี้คงมีสิ่งเดียวที่ฉันแน่ใจคือความรักและหัวใจของฉันมีให้เธอจริงๆว่าความห่างไกลของเราบวกกับความเหงาและฉันจะทนได้ไหมและถ้าฉันบังเอิญได้เจอกับคนที่เข้าใจฉันนั้นจะ